วัสดีค่ะมาพบกับนิมอีกครั้งนะคะในรายการใครๆก็เข้าครัวค่ะวันนี้นะคะนิมมีเมนูชื่อมอคค่าเค้กไมโครเวฟค่ะเป็นเมนูที่ใช้ไมโครเวฟแน่นอนค่ะแล้วก็ทำไม่ยากด้วยค่ะถ้าเกิดว่าใครไม่มีเตาอบนะคะรับรองว่าเมนูนี้ค่ะจะติดใจแน่ๆค่ะถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วนะคะมาดูส่วนผสมกันเลยค่ะส่วนผสมของเมนูมอคค่าไมโครเวฟค่ะแป้งเค้กน้ำตาลไอซิ่งผงฟูเบกกิ้งโซดาผงกาแฟผงโกโก้เกลือไข่ไก่น้ำมันพืชนมสดพร้อมแล้วไปลงมือทำกันเลยค่ะเอาเลยค่ะเรามาเริ่มลงมือทำมอคค่าเค้กไมโครเวฟกันค่ะมอคค่าเค้กก็คือแปลว่าต้องมีกาแฟกับผงโกโก้แน่นอนนะคะแล้วก็สูตรนี้ง่ายมากเลยค่ะแค่คนให้เข้ากันแล้วก็ใครไม่มีเตาอบก็ไม่เป็นไรเลยนะคะอันดับแรกนะคะเราก็ผสมของแห้งเข้าด้วยกันทั้งหมดนะคะวันนี้จริงๆพวกนี้นิมร่อนมาข้างนอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะถ้าใครยังไม่ร่อนก็ต้องร่อนด้วยนะคะมีน้ำตาลไอซิ่งนะคะแป้งเนาะโอเคผงโกโก้นะคะเป็นโกโก้ที่ 100% ไม่ผสมน้ำตาลนะคะผงกาแฟถ้าจะทำมอคค่าต้องมีโกโก้และกาแฟรวมกันนะคะแล้วก็พวกผงฟูเบกกิ้งโซดาใส่ลงไปได้เลยนะคะเกลือค่ะเพื่อเพิ่มความกลมกล่อมนิดนึงนะคะแล้วคนพอเข้ากันก่อนอย่าให้มันเป็นก้อนนะคะโอเคค่ะจากนั้นค่ะก็ใส่ไข่ไก่ค่ะ1 ฟองตีให้เข้ากันนะคะมีความหนืดนิดนึงนะคะถือว่าใช้ได้นะคะก็อย่าให้เขาเป็นก้อนนะคะก็คือแค่ตีให้เข้ากันแต่ว่าทีแรกที่นี่ไม่ตีแรงเพราะมันจะฟุ้งกระจายออกมาเต็มเลยนะคะก็ตีให้เข้ากันแค่นั้นเองสูตรนี้ถ้าเกิดใครอยากทานเค้กง่ายๆแล้วแบบไม่มีขอโทษค่ะไม่มีเตาอบก็ใช้ไมโครเวฟได้เลยนะคะอีก2 ส่วนนะคะก็คือนมสดกับน้ำมันค่ะน้ำมันคนรอบนึงก่อนใส่นมสดมันก็จะมีความเหลวขึ้นมานิดนึงนะคะแล้วก็น้ำมันค่ะตัวน้ำมันนะคะมันจะช่วยทำให้เหมือนเนื้อเค้กค่ะมีความเบานะคะสังเกตว่าสูตรไหนที่ใช้น้ำมันนะคะแป้งมันจะเบาๆแต่ว่าถ้าสูตรไหนที่ใช้เนยอะค่ะแป้งเขาจะหนักนะคะก็แต่ความอร่อยมันก็จะมีตัวนี้มันก็จะไม่มีกลิ่นเนยแต่ว่ามันจะได้ความเบาแล้วก็ฟูนะคะเสร็จเรียบร้อยง่ายๆมากเลยค่ะจากนั้นค่ะก็สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะก็คือถ้วยกาแฟนั่นเองที่เราจะใช้นะคะมีช้อนตักแล้วกันจากนั้นค่ะก็เทเขาลงไปค่ะกะดูด้วยก็ได้ค่ะว่าอย่าให้มันเลยมากๆเดี๋ยวมันจะไม่สวยโอเคเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวนิมจะนำไปเข้าไมโครเวฟนะคะใช้ไฟปานกลางค่ะแต่ว่าที่สำคัญคือไมโครเวฟแต่ละบ้านไม่เท่ากันต้องคอยดูนะคะส่วนใหญ่ก็จะใช้เวลาประมาณ 1-2 นาทีค่ะเดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะน่าทานมากๆเลยแล้วก็ง่ายด้วยค่ะนี้ก็นิมใช้เวลานะคะประมาณ1 นาทีครึ่งค่ะแล้วก็ไฟปานกลางนะคะถ้าเกิดว่าใครนะคะอยากทำเมนูเก๋ๆง่ายๆแล้วก็อร่อยแบบนี้นะคะสามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ foodtravel.tv ค่ะสำหรับวันนี้นิมลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย